สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เริ่มไลฟ์เลยนะคะอาทิตย์24เดือน4ค่ะเห็นไหมคะทีมงานหมอกลับมาแล้วนะคะหน้าตาสดใสก็มีพี่อ้อมีอิงนะคะขออนุญาตเดี๋ยวเริ่มตอบคำถามกันเลยนะคะก็อันนี้ให้พี่อ้อตอบได้ปะคะมีท่านหนึ่งคุณธัญพรให้พี่อ้อตอบให้หน่อยค่ะค่ะเดี๋ยวขออ่านก่อนนิดนึงเขาบอกว่าเขาเรื่องมาจากไตค่ะค่ะเรื่องบริจาคไตนะคะอายุ21ปีถ้าจะบริจาคไตให้พี่ชายถ้าเราเหลือไตเดียวสามารถทำอย่างอื่นได้ปกติไหมคะตอบเลยค่ะว่าสามารถทำได้ใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงเหมือนคนปกติเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เกิดโรคประจำตัวหรือโรคในกลุ่ม NCD หรือโรคเรื้อรังอย่างเช่นพวกความดันเบาหวานนะคะเราก็จะต้องหมั่นดูแลร่างกายควบคุมอาหารออกกำลังกายนะคะแล้วก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะก็คือถ้าเกิดอายุ21อาจจะตรวจทุก1ปีหลังจากนั้นเราใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงคนปกติเลยค่ะไม่มีอะไรที่เรียกว่าจะแตกต่างจากคนปกติเลยนะคะสบายใจได้ค่ะค่ะแล้วก็จริงๆที่เจอบ่อยๆก็คือพอบางเคสจะกังวลว่าเดี๋ยวพอบริจาคไตไปแล้วเดี๋ยวแย่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือนอกจากไม่แย่แล้วบางคนแอบแข็งแรงมากเลยนะคะโดยปกติก็จะคิดถึงกันว่าน่าจะเป็นจากข้อหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าใจดีเนาะใจดีการที่ไปบริจาคไตให้ใครได้สักคนหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าจิตใจจะต้องดีมากๆอันนี้ก็เหมือนกับสภาพจิตใจดีแล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าพอรู้ว่าตัวเองไตเหลืออยู่ข้างเดียวเนี่ยคล้ายๆกับว่ามีความพยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มคนที่บริจาคไตเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าไม่ได้แย่ลงนะคะแต่ก็ควรจะดูแลตัวเองอย่างที่อ้อว่าไว้นะคะอย่างเพิ่มเติมอีกนิดอาจจะเป็นเพราะกุศลผลบุญที่ได้ทำก็ได้ค่ะจ้ะต่อไปคุณติ๋มน้ำเค็มหน้าที่2.26ถามว่าชาออร์แกนิกทานได้ไหมคะไตระยะ2ค่ะชาออร์แกนิกเหรอคะถ้าเป็นชาเดี๋ยวนะเขาให้ชื่อมาด้วยขอหาชื่อชาก่อนเพราะไม่คุ้นกับชื่อชาเลยค่ะถ้าเป็นชาปกติอะค่ะถ้าเกิดระยะที่2อะค่ะชาสามารถชากาแฟเนี่ยก็คือยังทานได้อยู่ค่ะแต่ก็แค่อาจจะระวังถ้าในกรณีที่ว่ามีตัวของฟอสฟอรัสในเลือดเกินอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องลดน้อยลงก่อนแต่ส่วนมากชาจีนจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ตัวชาที่ให้มาคือชาไม่คุ้นเลยอ่ะก็จริงๆตอนนี้ทานได้ค่ะแต่ว่าทานน้ำเปล่าด้วยให้มันเพียงพอด้วยดีกว่าค่ะถ้าจะทานเพื่อที่ว่าเหมือนกับว่าเหมือนกับตอนเช้าติดชากาแฟแล้วจะทานนี้ค่ะก็ยังทานได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือน้ำเปล่าต้องครบให้ถึงด้วยจะเพิ่มอีกนิดนึงพวกชาเนี่ยมันก็เหมือนกับยาขับปัสสาวะอย่างอ่อนๆนะก็อย่างที่อิงบอกอะค่ะถ้าทานชาก็ต้องทานน้ำให้เพียงพอโอเคเดี๋ยวไปเคสต่อไปนะคะคุณพอลธนาบอกว่าแคลเซียม 9.9 นะคะแล้วก็โพแทสเซียม 4ทานแคลเซียมได้ไหมปริมาณเท่าไหร่แล้วก็สอบถามว่าทานข้าวโอ๊ตได้ไหมนะคะอายุ62ปีไม่มีความดันไม่มีเบาหวานหน้าที่4GFR 58ใช่ทานได้ไหมคะทานข้าวโอ๊ตได้ไหมคะโอ๊ตเหรอคะข้าวโอ๊ตคือฟอสฟอรัสไม่ได้ให้GFR 58ฟอสฟอรัสไม่ได้ให้มาค่ะข้าวโอ๊ตส่วนมากจะเป็นเกี่ยวข้องกับพวกของฟอสฟอรัสมากกว่าค่ะเพราะว่ามันจะมาทางจากธัญพืชทีนี้ถ้าตอนนี้แคลเซียม 9.9 ก็ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่คือส่วนมากจะเป็นห่วงเรื่องฟอสฟอรัสมากกว่าค่ะเพราะข้าวโอ๊ตเกี่ยวข้องกับฟอสฟอรัสค่อนข้างเยอะค่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าจะทานได้ไหมทานในรูปแบบไหนเพราะว่าส่วนมากข้าวโอ๊ตจะทานแบบชงกับนม
หรือว่าจะเอาไปทำแบบไหน หรือเอาไปทำคุกกี้หรือขนมอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคือต้องไปดูค่าฟอสฟอรัสก่อนว่าฟอสฟอรัสสูงหรือเปล่าถ้าสูงก็คุณหลีกเลี่ยงไปหรือทานได้ก็คืออาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยค่ะยังพอโอเคอยู่แต่ถ้าสมมติว่าฟอสฟอรัสไม่สูงค่าไตปกติทุกอย่างอะไรทุกอย่างจะกินวันเว้นวันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าให้สังเกตค่าฟอสฟอรัสในเลือดอย่างให้สม่ำเสมอด้วยค่ะซึ่งหมอก็คิดว่าท่านนี้ค่าฟอสฟอรัสโดยทั่วไปน่าจะปกติเพราะว่า GFR 58เลยนะคะส่วนแคลเซียมจะทานได้ไหมก็ตอบว่าแคลเซียมไม่ได้ห้ามทานแต่ว่าแนะนำว่าแคลเซียมควรจะทานตามข้อบ่งชี้นะคะก็ต้องถามกลับว่าทานเพราะอะไรแล้วก็คุณหมอแนะนำให้ทานหรือเปล่านะคะถ้าเกิดคุณหมอแนะนำให้ทานก็สามารถจะทานได้ค่ะอันต่อไปเดี๋ยวฝากอิงอ่านอันนี้ให้หน่อยคุณแจนใช่ไหมคะอันนี้คุณแจนเขาบอกว่าเขามีให้ผลเลือดของคุณแม่มาค่ะเขาบอกโรงพยาบาลนะ3 เดือนก็เลยจะถามว่าแม่มีภาวะซีดเลือดจางมีวูบค่ะยังไม่ได้รับวิตามินบำรุงเลือดเลยซื้อวิตามินมาให้แม่ทานได้ไหมแล้วก็จะเป็นอันตรายไหมอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เขาเป็นโรคเบาหวานไขมันความดันแล้วก็เคยบายพาสหัวใจมาก่อนค่ะโอเคสำหรับผลเลือดที่ส่งมาให้หมอดูนะคะถ้าเกิดคุณจานดูอยู่นะคะก็คือตัวฮีมาโตคิดตัว HCT เนี่ยค่ะ 26% นะคะแล้วก็ฮีโมโกลบินตัว H ใหญ่กับ B เล็กนะคะก็คือ 8.7เปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือว่าปกติผู้หญิงเนี่ยเขาคือแล้วแต่ว่าเราจะดูตัวไหนเนาะแต่จริงๆเราก็ดูคู่กันทั้ง2 อย่างหมอบอกสักตัวบนตัวหนึ่งแล้วกันนะคะจะได้ไม่งงก็ตัวบนเนี่ยค่ะฮีมาโตคิดเนี่ยจริงๆผู้หญิงต้อง 36% นะคะถ้าน้อยกว่า 36เรียกว่ามีโลหิตจางแล้วก็ถ้าเกิดน้อยกว่า30อันนี้ถือว่าเริ่มอาจจะมีความเสี่ยงกับการที่คนไข้อาจจะเริ่มมีอาการผิดปกติของโลหิตจางนะคะอันนี้ได้26ก็ถือว่าน้อยนะคะทีนี้สิ่งที่ควรจะไปดูก่อนก็คือว่าค่าเลือดเดิมเนี่ยค่ะเท่าไหร่นะคะเช่นสมมติบางคนเนี่ย26มาต้องสักระยะหนึ่งแล้วอันอย่างเงี้ยก็จะใช้คำว่าอาจจะไม่ได้รีบมากนักถ้าไม่ได้มีอาการของโลหิตจางนะคะเช่นไม่ได้มีอาการเหนื่อยไม่ได้มีเวียนหัวไม่ได้มีเพลียเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะยังค่อยๆก่อนค่อยๆหาสาเหตุไปก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดของใครเนี่ยสมมุติของเดิมที่26เนี่ยของเดิมอยู่36อยู่ดีๆแล้วอยู่26ตกกระจายอย่างเงี้ยอันนี้ต้องรีบหาสาเหตุว่าคืออะไรซึ่งโดยทั่วไปเห็นไหมคะเวลาหมอพูดหมอจะพูดถึงสาเหตุก่อนเสมอคือการทานยาบำรุงเลือดเนี่ยทานได้ไหมส่วนใหญ่ยาบำรุงเลือดในกลุ่มนี้ก็มักจะเป็นยาธาตุเหล็กนะคะซึ่งจริงสาเหตุของการที่โลหิตจางเนี่ยไม่ได้มีจากการขาดธาตุเหล็กอย่างเดียวมีโอกาสเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใช้คำว่าโอกาสที่ทานยาธาตุเหล็กไปแล้วจะอันตรายเนี่ยหมอคิดว่าอาจจะไม่ได้อันตรายนะคะแต่ก็ตอบให้ไม่ได้นะคะว่าจะอันตรายไหมนะคะหมายความว่าบางคนเนี่ยธาตุเหล็กพอแต่ว่าก็ยังกินไปอาจจะไม่ได้ประโยชน์หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะและจะอันตรายในกรณีที่สาเหตุอาจจะไม่ได้เกิดจากการธาตุเหล็กหรืออาจจะเกิดจากการขาดธาตุเหล็กแต่ว่าต้องรีบหาเช่นบางคนมีเนื้องอกในมดลูกในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความจำเป็นที่รีบไปหาแล้วกลายเป็นว่ามาทานยาแล้วไม่ดีขึ้นแล้วตัวสาเหตุนั้นเองยังเก็บเอาไว้แล้วกลายเป็นว่าอันตรายทีหลังจ้ะเราไปเคสอื่นต่อแต่จริงๆอันนี้คือโรงพยาบาลนะ3 เดือนนะคะก็คือจริงๆก็น่าจะไปตรวจซ้ำอีกรอบนึงก็ได้นะว่าต่อไปเคสต่อไปอันนี้ก็คือให้ค่ามาค่ะมีค่า BUN 17ค่ะค่าเคตินิน 1.7 ค่ะค่า EGFR อยู่ที่49ค่ะแล้วก็ถามมาว่าค่าไตแย่ไหมคะคุณหมอก็จริง GFR 49ถือว่าค่อนข้างยังดีมากนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะดูว่าเป็นไตหรือเปล่าเป็นไตระยะไหนอะไรเงี้ยคือถ้าพูดเบื้องต้นอย่างนี้ก็คงเป็นระยะ 3A แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะอยากให้ไปดูวิดีโอหมอนะคะ EP 3นะคะอันนี้2 นาที 9.0 โอเคต่อไปวันนี้อาจจะตอบได้หลายเคสมากเลยนะอันนี้เขาบอกว่าคุณพ่อเขาเป็นโรคไตรั่วมา1 ปีค่ะแล้วก็ทานยากินยาไปไตที่รั่วก็หายเหมือนกับน่าจะหายรั่วแล้วค่ะเกือบปกติทุกอย่างแล้วโรคสงบหมอก็เลยให้หยุดยาแล้วก็เขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยไตรั่วบวก3เหมือนน่าจะกลับมาบวก
น่าจะเหมือนกับว่าทานไตรั่วมาก่อน1 ปี กินยาแล้วก็หายรั่วละหลังจากนั้นก็ค่าปกติทุกอย่างก็โรคสงบทุกอย่าง แต่พอหมอให้หยุดยาดูอีกครั้งหนึ่งก็คือไตรั่วออกมาบวก 3แบบนี้มีโอกาสที่จะหายเป็นปกติ คือแบบโดยตัวโรคไตอักเสบไตรั่วที่แบบหายไปแล้วจนหยุดยาได้ไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาใหม่อ่ะมีโอกาสใหม่ไหมที่แบบรักษาแล้วจะหายแล้วเป็นปกติตอบว่ามีนะคะมีอันนี้เป็น อันนี้ให้ค่าอะไรมาค่ะ 10.3เขาบอกว่าอันนี้ของคนไข้บอกว่ามีปัญหาร่างกายไม่ดูดซึมเกลือแร่ฟอสเฟตครับค่าอยู่ที่ 1.3 แบบนี้เกี่ยวกับไตไหมครับ ให้ค่ามาเป็นค่าอัลคาไลน์ฟอสเฟตอยู่ที่262ฟอสฟาเตสตัวหน้าคืออัลคาไลน์ฟอสฟาเตสอันนี้ไม่เกี่ยวกับอันนี้ไม่เกี่ยวกับไตแล้วค่า VUN 11 ค่ะ แล้วก็ตัวอื่นเคตินิน 0.77 ค่ะ EGFR ก็ยังสูงอยู่นะคะ110.37ไม่เห็นตัวฟอสฟอรัสไหมคะน้องฟอสเฟตไม่ได้ให้มาไม่มีค่ะมีแต่อัลคาไลน์ฟอสเฟตที่แรกไม่ได้กดอินิชัยค่ะก็จะตอบว่าตัวเกลือแร่ที่แบบว่าสมมติฟอสฟอรัส 1.3 อย่างเงี้ยมีคือค่าต่ำเกินเลยแหละเกี่ยวกับไตได้ไหมเกี่ยวได้ไม่เกี่ยวกับไตได้ไหมไม่เกี่ยวก็ได้นะคะส่วนใหญ่ฟอสฟอรัสต่ำมีได้หลายสาเหตุนะคะเช่นเกี่ยวกับอาหารก่อนเลยก็คือในกลุ่มที่ทานอาหารได้น้อยนะคะอันนี้ก็คือทานอาหารได้น้อยแล้วก็ไม่ทานอาหารกลุ่มฟอสฟอรัสเลยนะคะเจอในเคสที่แบบต่ำหมดเลยโพแทสเซียมก็ต่ำโซเดียมก็ต่ำฟอสฟอรัสแคลเซียมต่ำหมดทั้งแก๊งอย่างเงี้ยอันเนี้ยฟอสฟอรัสก็จะต่ำไปด้วยจากการที่ไม่มีอะไรไปให้ไตดูดซึมอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะต่ำด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นจากการที่ว่าทานฟอสเฟตเนี่ยพอแล้วแต่ว่าระบบทางเดินอาหารไม่ดูดซึมก็คือเวลาเราดูดกลับเกลือได้ทั้งหมดเลยเนี่ยก็ดูดกลับทั้งทางไตด้วยดูดกลับทางลำไส้ด้วยถ้าลำไส้ไม่ทำงานน้อยเกินไปก็เกิดเลือดได้นะคะหรือเป็นจากตัวไตเองแทนที่ไตจะดูดกลับให้ฟอสฟอรัสอยู่ในเกณฑ์ปกติกลายเป็นไตเกิดความผิดปกติแล้วปล่อยฟอสฟอรัสออกก็ผิดปกติได้นะคะหรือเกิดจากกระบวนการในเลือดอะค่ะที่เหมือนกับเขาเรียกว่าไงนะใช้คำว่าอะไรในเลือดเขาจะมีกลไกในเลือดที่เป็นเขาเรียกเป็น channel ในการที่จะเก็บฟอสฟอรัสและเกลือแร่ต่างๆเนี่ยชิดไปชิดมาอยู่ในเลือดกับในเซลล์แล้วกันถ้าเกิดกลไกทางนี้ผิดปกติไปก็ผิดปกติได้เพราะนั้นก็จะตอบว่าเกี่ยวกับไตก็ได้ไม่เกี่ยวกับไตก็ได้นะคะแต่ว่าท่านนี้ยังไม่ได้ให้ผลฟอสฟอรัสมากับอีกอันนึงที่จะต้องหาเพราะว่าบางเคสสมมติว่าถ้าเกิดว่าต่ำจากทานอาหารไม่ได้เนี่ยค่ะวิธีการรักษาก็คือไปดูว่าคนไข้ทานอาหารไม่ได้เพราะอะไรนะคะแล้วก็สมมุติว่าเราแก้ไขปัญหาแล้วเช่นบางเคสสมมุติเฉยๆนะคะว่าทานไม่ได้จากการมีวัณโรคอย่างเงี้ยค่ะเป็นโรคเรื้อรังเป็นติดเชื้อเรื้อรังแล้วพอเรารักษาหาเจอต้นเหตุแล้วคนไข้กลับมาทานได้ฟอสฟอรัสก็จะกลับมาปกตินะคะแต่ว่าถ้าเกิดบางเคสค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับไตก็ต้องไปดูว่าไตนั้นแก้ไขได้ไหมถ้าเกิดว่าไตแก้ไขไม่ได้มีโอกาสที่คนไข้จะต้องได้ยาน้ำฟอสฟอรัสทานเป็นระยะยาวอย่างเงี้ยก็ได้ความประโยชน์ก็คือเขาเรียกว่าความจำเป็นก็คือว่าถ้าเกิดบางท่านทานฟอสฟอรัสเพลินๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่ากินไปเรื่อยจนเพลินพอสุดท้ายสาเหตุแก้ไขแล้วว่าตัวเงินทานเยอะเกิดเกินนะคะคราวที่แล้วมีเคสหนึ่งถามกระเทียมดำอะค่ะอิงกระเทียมดำทานได้ปะคะกระเทียมดำเป็นสารสกัดหรือว่าเป็นมาทำกับข้าวค่ะบอกกระเทียมดคือถ้าสมมติว่าอย่างกระเทียมดำหรืออะไรเงี้ยค่ะบางที่อิงจะเห็นเขาแบบช่วงนี้มีแบบบางทีเขาก็ทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะถ้ายังบอกเหมือนเดิมค่ะถ้าในเมื่อมันเป็นสมุนไพรอะไรที่มาทำกับข้าวมาปรุงรสอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีข้อจำกัดเรื่องกลิ่นเรื่องสีพวกนี้จะทำให้ทานในปริมาณที่ไม่เยอะอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ห่วงขนาดที่ว่าถ้ามาทำสดอะค่ะก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ยกเว้นคนที่ค่าของเลือดค่ะผิดปกติค่อนข้างมากค่อนข้างอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่อยากให้ทานเยอะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังทานได้แต่พอมันเป็นสารสกัดอะค่ะอันนี้เราไม่รู้แล้วว่ามันสกัดออกมาแล้วมันจะเอาอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่แนะนำให้ทานเป็นสารสกัดอยู่ดี
เพราะว่าสารสกัดเม็ดนึง ใส่สารอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง ใช่ค่ะในสารสกัดที่ใส่มาไม่รู้ว่ามันเข้มข้นเท่าไหร่แล้วว่ากินเข้าไปแล้วมันแบบอยู่ในรูปไหนอะไรสะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบอย่างตัวของสารสกัดก็เลยไม่แนะนำให้ทานอยู่ดีค่ะในคนไข้ไตอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะยิ่งไตแบบระยะที่แบบเริ่มมีปัญหาละค่าเกลือแร่เริ่มปั่นป่วนเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่อยากให้ทานมากกว่าอันนี้ของคุณหมวยใช่ไหมคะเขาบอกว่าเดี๋ยวนะคะอิงหมอขออนุญาตถามท่านนี้เนี่ยค่ะถามบอกว่า GFR 54กระเทียมเมื่อกี้หมอเพิ่งถามกระเทียมดำเดี๋ยววันนี้กระเทียมมาแรงนะเนี่ยอันนี้กระเทียมจีนสดวันละ3 กลีบหอมแดงช่วงนี้เป็นธีมกระเทียมเหรอคะพี่อ้อกระเทียมเหรอก็ไม่นะคะ ก็มีทั่วไปนะคะหมอรู้สึกหมอเจอกระเทียมหลายเคสเลยไม่รู้กระเทียมได้ไหมคะกระเทียมจีนสดต่างอะไรกับกระเทียมที่เราใช้หรอคะกระเทียมจีนแค่มันหัวใหญ่กว่าค่ะก็คือถ้าสมมติว่าทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะก็ทานได้ค่ะเหมือนบางคนถ้าที่จำไม่ผิดว่าเหมือนกับเขาบอกว่าจะกินเพื่อลดคอเลสเตอรอลอะไรด้วยมั้งคะน่าจะเป็นพวกหวังแบบทางหน้าแล้วเราจริงเราให้ทานเพื่อข้อบ่งชี้นั้นไหมคะลดคอเลสเตอรอลคือถ้าทานเพื่อที่ว่าปรุงอาหารแล้วทำให้อาหารอร่อยขึ้นลดการปรุงเค็มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทานได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าทานเพื่อที่แบบว่าจะอย่างนั้นก็อาจจะช่วยได้ระยะหนึ่งเพราะว่ากระเทียมมันก็คือตัวมันไม่มีคอเลสเตอรอลอยู่แล้วค่ะอีกอย่างนึงคือพอทานเข้าไปปุ๊บกลิ่นรสของกระเทียมมันจะเคลือบลิ้นเอาไว้ค่ะมันก็จะทำให้แบบไอ้นี่ไปแต่คือไม่แน่ใจว่าทานสดในที่นี้คือทานในรูปของอาหารหรือว่าทานแบบปรุงอาหารเข้าไปแล้วก็ทานหรือว่าทานแบบดิบๆกินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือแบบว่าถ้าจะทานก็ทานดูก็ได้ค่ะแล้วก็สังเกตค่าแลบของตัวเองด้วยต่างจากถ้าเขาเรียกว่าไงคะคือช่วงนี้ทานไปถ้าเกิดสมมติว่าเที่ยวหน้าไปหาหมอแล้วดูค่าแลบก็ได้ค่ะว่าช่วงระหว่างที่ทานนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงค่ะโอเคต่อไปนาที17โอเคจะหมอตอบคุณหมวยกันเถอะนะต้องค่อยๆอ่านเลยนะคุณหมวยถามมายาวมากเลยให้พี่อ้ออ่านแล้วเดี๋ยวเริ่มจากยาอมเริ่มจากยาอมไหมคะเริ่มจากเคทามีนก่อนแล้วกันนะคะเคทามีน 1.1 GFR 51เริ่มจากอย่างนี้ก่อนเราจะได้นึกภาพออกแล้วก็ถามว่าทานเอนไซม์ได้ไหมเอนไซม์ที่ให้มาก็คือหมายถึงซองเขียวนี้ป่ะคะเอนไซม์เนี่ยประกอบด้วยใช่ทานได้ไหมคะเอนไซม์ข้าวโพดค่ะเอนไซม์นะคะทานเพื่ออะไรเดี๋ยวนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะคะมีการคุมอาหารหวานออกกำลังกายทุกวันค่าไตจะดีขึ้นไหมนะคะเป็นเบาหวานเป็นความดันนะคะเป็นมะเร็งเต้านมตัดเต้านมมาแล้ว18 ปีนะคะหมายถึงว่าไตระยะ 2B หรือ 2A จะดีขึ้นได้หรือไม่นะคะคันที่ข้อเท้าแล้วก็แขน20 กว่าวันแล้วฉี่เป็นฟองจะหายคันหรือไม่ต้องทำอย่างไรกินแคลเซียมได้ไหมกระดูกพรุนด้วยนะคะแล้วก็มีวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมกินได้ไหมปลาทูนะคะทานได้ไหมหรือว่าทานได้ทุกอย่างแต่อยู่ในความควบคุมตอบข้อนี้แล้วค่ะทานได้ทุกอย่างตอบอยู่ในความควบคุมนะคะหมอตอบให้เลยแล้วก็แต่จริงๆแบบวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยหมอคือข้อมูลของไตว่าจะแบบแย่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไตไม่ค่อยจะคือวิตามินซีจะขับได้นะคะแต่ว่าจริงถ้าเกิดทานไปเรื่อยเพื่อหมอไม่รู้หวังให้อะไรดีขึ้นไม่ได้มีข้อมูลนะคะทานวิตามินซีไปเรื่อยๆแล้วไตจะดีอันนี้คือไม่มีข้อมูลแบบนั้นนะคะเราก็บอกว่าเคยรักษามา10 ปีพอรักษามา10 ปีแล้วอะไรเอ่ยแล้วก็มีเรื่องของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆแล้วกันนะคะเป็นมะเร็งแขนบวมมีการรักษาได้ยาติดเชื้อเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบมีการสแกนมะเร็งกระดูกโอเคเดี๋ยวหมอจะค่อยๆตอบทีละข้อก่อนข้อแรกถามอิงก่อนแล้วกันนะคะก็คือว่าเอนไซม์ให้ทานไหมคะเอนไซม์ทานเพื่ออะไรเพราะว่าไม่ในเนี้ยก็คือมันจะเป็นพวกของมีน้ำตาลอยู่ด้วยค่ะอันเนี้ยที่ดูนะคะเป็นเมล็ดข้าวเมล็ดสาลีไม่แนะนำค่ะเพราะว่าคนไข้บอกมีคันมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่แน่ใจว่ามาจากอันไหนตรงไหนมันเกินแกะไอตัวของเขาเรียกว่าอะไรคะเกลือแร่ตรงไหนมันเกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเป็นไปได้ตอนเนี้ยก็คือหาสาเหตุก่อนค่ะว่ามันอะไรแล้วก็ตัดไอตัวแฟกเตอร์ที่ไอปัจจัยที่ไม่จำเป็นนะคะออกไปก่อนให้มันอยู่ในอะไรที่มันเหมือนกับว่าเรียบง่ายที่สุดก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่อยๆ
มาแก้ปัญหาดีกว่าว่าหลังจากที่เราตัดไอ้ความอู้ฟู่ของเราไปที่แบบอาหารเสริมหรืออะไรพวกนี้ลงไปแล้วอะค่ะ มันมันยังเหลืออาการอะไรไว้บ้าง แล้วก็ค่าแลบมันเป็นยังไง แล้วเราค่อยๆมาจัดการกับตรงนั้นน่าจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปหาตัวช่วยอื่นๆนะคะมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆหลายๆอันที่มาทำให้เหมือนกับว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่เราเป็นอยู่มันจะหายดีหรือว่าที่เราเป็นอยู่แล้วมันหายแล้วมันจะไปกระทบกับตัวอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทางที่ดีที่สุดคือปัดทุกอย่างที่มันดูเหมือนกับฟุ่มเฟือยอู้ฟู่ไปก่อนเอาทุกอย่างที่มันเหมือนกับเรียบง่ายก่อนนะคะแล้วค่อยๆมานั่งแก้ปัญหากัน ว่าแบบยังบวมอยู่ไหมถ้าไม่กินแล้วยังบวมอยู่หรือเปล่าบวมแล้วบวมเพราะว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะมาหาสาเหตุอย่างเงี้ยค่อยๆดีกว่าค่ะ เหมือนจะถามเรื่องคันด้วยค่ะ ใน GFR ประมาณนี้ 51%พี่อ้อคิดว่าคันจากยังไงแล้วช่วยยังไงดีคะ คิดว่าคันจากโรคไตคงไม่ใช่อะค่ะอาจจะต้องหาจากสาเหตุอื่นว่าคันจากอะไรกันแน่ค่ะแต่ตอนนี้เท่าที่อ่านดูเนี่ยปัญหาที่คุณหมวยกังวลเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะมากกว่าไหมคะเห็นบอกว่าเป็นมาเพิ่งเป็นมาอยู่บ่อยใช่ไหมคะแล้วก็ถามทางทีมงานของเรามาทีนี้ว่าก็เลยต้องถามว่าก็คงอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการดูแลในเรื่องการป้องกันการเกิดการอักเสบในระบบทางเดินปัสสาวะอย่างเช่นไม่การปัสสาวะทานน้ำให้พอรักษาความสะอาดด้วยความที่เป็นผู้หญิงเนี่ยท่อทางเดินปัสสาวะมันจะสั้นกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นโอกาสติดเชื้อก็จะง่ายมากกว่าก็ต้องกลับไปดูทานน้ำให้พอดูลดเรื่องความเสี่ยงต่างๆพวกนี้นะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่คุณหมวยถามมาก็คืออันนี้ต้องให้คุณหมอตอบละค่ะมันเป็นในเรื่องของเจอก้อนเนื้อที่ตับว่าจะทำ MRI ได้หรือเปล่าอะค่ะ MRI ใช่ จ ค่ะ ริงต้องให้คุณหมอตับเป็นคนตอบว่าก้อนแบบเนี้ยค่ะ แนะนำทำเป็น MRI หรือว่าไม่ต้องหรือว่าแนะนำเป็นสแกนอะไรเงี้ยค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนะนำตามคุณหมอตับบอกทีนึงค่ะ แต่ว่าหมอแนะนำอันนี้นะคะ บอกว่าอยู่ไกลอยู่บางประกงเมื่อก่อนหมออยู่บางประกง หมอบอกว่าอยู่ไกลอยู่บางประกงเนี่ยหมอเนี่ยบ้านอยู่บางประกงนะเพิ่งจะย้ายมา อาจจะเคยเจอกันนะคะคุณบางประกงเอาไปเคสต่อไปไปไหนต่อดีคะทุกคน คุณแจนคือคนเมื่อกี้ค่ะที่บอกว่าซีดอะค่ะ อะไรนะคะจะบอกไปคุณฟอง19อะไรนะคะคุณฟอง19หน่อยคุณฟองเขาบอกว่าในผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ แล้วก็เน้นมาเลยว่านัดสุดท้ายนะ แล้วก็จะมีอาการท้องบวมหรือท้องแข็งได้ไหมครับให้พี่อ้อตอบหน่อยได้ไหมคะได้ค่ะถ้าในไตระยะสุดท้ายนะคะอาจจะมีได้นะคะเกิดเนื่องจากว่าน้ำเกินถ้าเกิดว่าน้ำเกินเนี่ยก็อาจจะเราจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยท้องจะค่อนข้างโตแต่ว่าถ้าโตมากแล้วถ้าคิดว่าเราฟอกเลือดเป็นประจำสม่ำเสมอเราคุมน้ำได้แล้วยังมีปัญหาท้องโตท้องแข็งเนี่ยอาจก็จะต้องตรวจดูว่ามันมีโรคอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าอาจจะมีอย่างพวกตับหรือว่าภาวะที่เรียกว่าอัลบูมินต่ำหรือโปรตีนต่ำเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดว่ามีท้องโตได้อันนี้ก็ต้องดูกันหลายๆสาเหตุค่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตอบท่านที่ถามมาวันนี้บ้างนะคะเดี๋ยวสวัสดีก่อนสวัสดีคุณบันเทิงแล้วก็คุณสุดานะคะกินน้ำขิงบ่อยๆได้ไหมคะอิงไตระยะ4 ปลายค่ะน้ำขิงใส่น้ำตาลหรือเปล่าคะ ถ้าใส่น้ำตาลก็ไม่บ่อยของแค่ไม่ใส่ถ้าไม่ใส่ก็คืออันนี้เขาทานได้อยู่ค่ะ ก็ระวังพวกของตัวของฟอสฟอรัสเกินด้วยแล้วก็ไอตัวของโพแทสเซียมเกินหน่อยค่ะเพราะว่าน้ำขิงก็เป็นพืชหัวค่ะก็ต้องระวังดูก่อนแต่ถ้าเป็นขิงซองก็ต้องดูก่อนข้างหลังว่าแบบมันใส่อะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันเป็นน้ำขิงแบบที่เราแบบว่าทำบ้านๆกันเนี่ยค่ะเอาขิงมาทุบแล้วก็ต้มน้ำอย่างเงี้ยก็คือยังพอทานได้ค่ะแต่ว่าที่สำคัญคือทานน้ำเปล่าให้ครบด้วยเพราะว่าระยะ4แล้วค่ะอยากให้จิบน้ำเปล่าบ่อยๆร่วมด้วยก็คือเน้นอย่าเป็นขิงเข้มข้นอย่างนั้นใช่ค่ะต่อไปคุณซองนะคะทานไข่แดงวันละ 1-2 ฟองได้ไหมครับไตระยะ 3A
ไข่แดง1 ฟองก็เท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะทีนี้ก็ลองกลับไปดูว่าตอนนี้ไตรลอน 3A เนี่ยเราต้องเริ่มอาจจะต้องแบบว่าคิดถึงเรื่องการควบคุมเนื้อสัตว์แล้วว่ากินเนื้อสัตว์เยอะเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามเรื่องตัวของเกลือแร่ตัวอื่นถ้าเกิดฟอสฟอรัสไม่ได้เกินก็ยังพอทานได้อยู่ค่ะแต่ถ้ากังวลห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเช็คตัวเองเป็นระยะด้วยค่ะแต่ว่าตามที่คำแนะนำใหม่เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าทานไข่แดงของอะไรก่อนลืมถามถ้าเป็นไข่แดงของไข่ไก่อะค่ะ1 ฟองก็จะเท่ากับเนื้อสัตว์1 ช้อนโต๊ะถ้าตามที่ตอนนี้ค่ะที่เขาเหมือนกับว่างานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าถ้าทานได้วันละ1 ถึง 2 ฟองเนี่ยถ้าไม่ค่อยได้เกี่ยวกับระดับคอเลสเตอรอลเท่าไหร่ละแต่ส่วนมากเนี่ยจะเกิดเกี่ยวกับพวกของตัวของฟอสฟอรัสมากกว่าถ้าสมมติว่า 3A ฟอสฟอรัสไม่ได้เกินก็ยังโอเคอยู่แต่ที่สำคัญก็คือก็ต้องเช็คตัวคอเลสเตอรอลของตัวเองด้วยแหละว่าเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าเกิดว่าของคนอื่นเขาคอเลสเตอรอลธรรมดาแล้วเขาก็ทาน1 ถึง 2 ฟองแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นไรไม่ได้เอฟเฟกต์คอเลสเตอรอลเขาก็ทำได้แต่ว่าถ้าเกิดของท่านใดปรากฏคอเลสเตอรอลตั้งต้นสูงมาเลยแล้วจะมาลอกข้อสอบคนอื่นทานเป็นไข่แดง1 ถึง 2 ฟองเหมือนคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็ใช้คำว่าไม่แนะนำนะคะเขาก็บอกว่ามีงาน เปรียบเทียบไข่ไก่นะคะเปรียบเทียบกับไข่ไก่นะคะไม่ใช่ไข่เป็ดหรือไข่นกกระจอกเทศนะคะอันนั้นไข่แดงจะใหญ่ไปหน่อยค่ะแต่ก็มีงานวิจัยที่บอกว่าไข่แดงมันก็ช่วยในเรื่องป้องกันของพวกโรคอัลไซเมอร์มันจะเป็นช่วยเพิ่มไขมันตัวดีนะคะ อันนี้เวลาที่เราจะกินเราก็ต้องพิจารณาว่าอันไหนที่เราต้องการแล้วก็มันเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดอะค่ะหรือไม่ถ้าเกิดรักไข่แดงมากเลยชอบทานไข่พวกหมอก็ชอบเหมือนกันก็ต้องไปลดคอเลสเตอรอลส่วนอื่นนะก็แบบเครื่องในใส่เนี่ยก็ต้องลดลงแล้วก็พวกอะไร3 ชั้นเนี่ยก็ต้องลดลงไม่ใช่ว่าอันนู้นเราก็เลือกอันนี้เราก็เลือกอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เกินอยู่ดีเพราะว่าจะมาจากไหนก็มาจากเมตาบอลิซึมในร่างกายแล้วก็มาจากอาหารการทานนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมตาบอลิซึมในร่างกายไม่ได้ช่วยเราเยอะเราก็ต้องช่วยตัวเราเองตรงการที่คุมอาหารนั่นเองมันมีวิธีที่แนะนำการทานนะคะว่าถ้าเราจะกินไข่แดงเนี่ยเราก็ไม่ควรจะทำเป็นพวกใช้เป็นทอดก็ควรจะทำเป็นพวกต้มหรือพวกนึ่งหรือว่าอาจจะต้องทานผักก่อนเพื่อที่จะให้ผักไปขัดขวางการดูดซึมพวกไขมันหรือว่าให้ตัวผักเนี่ยมันจะเป็นตัวไขมันแล้วไปเคลือบกับพวกผักนะคะก็แนะนำว่าจะให้ทานผักก่อนค่ะผักใบนะคะพี่อ้อผักหัวไม่ได้นะคะผักใบค่ะผักใบเห็นไหมไลฟ์คนเดียวไม่ครบเลยนะต้องหลายคนช่วยกันท่านนี้นะคะคุณอาพีถามว่าทำไมช่วงการวัดเคตานีนแต่ละโรงพยาบาลไม่เท่ากันบางที่ 0.7 ถึง 1.1 บางที่ 0.6 ถึง 1.3 หมอจะตอบว่ายังไงดีอ่ะตอบง่ายๆสุดก็เลยเหมือนกิโลเขาเรียกช่างกิโลคนละกิโลกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่เท่ากันอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยคือของข้อ1ก็คือดูได้จากเนี้ยแหละค่ะว่าอยู่ในขอบเขตที่เขาวัดไหมกับข้อ2ก็ไปดูค่า GFR แต่ว่าสุดท้ายแล้วบางทีหมอก็ไม่ค่อยจะได้ใช้ดูค่าปกติของเคตานีนเท่าไหร่แล้วก็ดูจากสิ่งที่เราควรจะดูของเราเองมากกว่าแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะอันนี้เป็นข้อสำคัญอันนึงนะคะก็คือวัดยังไงก็ไม่เท่ากันโรงพยาบาลของแต่ละโรงพยาบาลก็ไม่เท่ากันโรงพยาบาลในจังหวัดเดียวกันก็ไม่เท่ากันนะคะโรงพยาบาลกับคลินิกก็ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านจะเคยเหมือนกับว่าไปวัดไปตรวจเคตานีนที่หนึ่งที่โรงพยาบาลนั่นแหละแล้วก็ไปตรวจที่คลินิกแล้วปรากฏเป็นคนละที่กันเนาะตรวจก็ไม่เท่ากันแล้วบางทีค่าแตกต่างกันเยอะแล้วตกใจก็แนะนำว่าตรวจที่ไหนควรจะตรวจที่เดียวกันแต่ว่าคำแนะนำมากกว่านั้นก็คือแนะนำถ้าเลือกที่เดียวที่ตรวจก็ควรจะเป็นที่เขาได้มาตรฐานในการตรวจแลบขอเพิ่มเติมอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าทำไมถึงไม่เท่ากันมันก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของเครื่องที่เขาใช้ตรวจแล้วก็การคาลิเบรตหรือว่าการเปรียบเทียบว่าให้มันอยู่ในค่ามาตรฐานนะคะซึ่งแต่ละรุ่นและแต่ละเครื่องก็จะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นในแต่ละโรงพยาบาลเขาก็จะต้องมีการคาลิเบรตหรือว่าการเปรียบเทียบในทุกๆปีแล้วก็ได้รับการมีเครื่องการันตีเครื่องหมายการันตีว่าผ่านคุณภาพมาตรฐานมาอย่างที่คุณหมอบอกเอาไว้อะค่ะจะไม่เท่ากันอ่ะแต่ละที่ยังไงก็ไม่เท่ากันใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับสเปคของรุ่นเพราะฉะนั้นบางเคสจะมาถามว่าเคตานีนเท่านี้แล้วแบบ
เท่าไหร่ถึงปกติอย่างเงี้ยไม่รู้จะใช้ค่ามาตรฐาน reference ของเครื่องไหนในการบอกเลยคือหมอก็นึกไม่ออกในอย่างเคสเนี้ยยกตัวอย่างมาให้หมอไม่รู้หมอจะใช้ 0.6 หรือ 0.7 ดีแล้วข้างบนเลนส์ข้างบนก็ไม่รู้ใช้ 1.2 หรือ 1.1 หรือ 1.3 อย่างเงี้ยมันจะมีความซับซ้อนในการแปลผลค่าไตนิดนึงค่ะท่านนี้นะคะคุณอัครเดชนะคะสวัสดีครับคุณหมอผมคนไข้ไตเสื่อมนะคะระคายคอทานยาอะไรถึงจะปลอดภัยหมอจะบอกเป็นชื่ออะไรดีล่ะ จริงๆยาละลายเสมหะกับคนไข้ไตทานได้ แต่ว่าเลือกแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่า เพราะว่าบางทีที่ต้องระวังก็คือเขาจะมียาบางตัวหรือเปล่าไม่รู้ที่จะมีเอนเซดใส่ไปด้วย ถ้าไม่มีส่วนใหญ่จะทานได้ยังไงจะปลอดภัยก็ข้อหนึ่งให้ชัวร์ก่อนแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือมีแค่เสมหะจริงๆนะคะไม่ได้ลงปอดข้อสองก็คือไม่รู้ว่าเป็นไตเสื่อมระยะไหนจริงๆถ้าเกิดไตเสื่อมระยะต้นๆน่ะโดยทั่วไปยาละลายเสมหะเนี่ยมักจะไม่ได้มีผลอะไรกับค่าไตแต่ถ้าเป็นไตเสื่อมระยะท้ายเนี่ยโดยภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะน้อยอยู่แล้วอันนี้แนะนำจะปรึกษาคุณหมอกับคุณเภสัชละกันนะคะแต่ว่าให้ไว้เป็นทริคเพื่อไม่ได้เขาเรียกว่ากังวลจนเกินไปละกันโดยส่วนใหญ่ยาแก้ไอกับคนไข้ไตมักจะทานได้ท่านนี้นะคะคุณยอดยุทธผักจะลวกก่อนปรุงแบบนี้ช่วยได้ไหมครับน่าจะหมายถึงในมุมของโพแทสเซียมอะคะช่วยในเรื่องโพแทสเซียมถ้าผักหัวค่ะถ้าอย่างผักหัวลวกก่อนผักหัวแบบบางอย่างเช่นแบบพวกมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำให้ไปสับเป็นชิ้นเล็กแล้วไปลวกน้ำก่อนแล้วค่อยมาปรุงอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ถ้ายังเป็นผักใบอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปลวกก่อนมันจะเละเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ป่วยที่โพแทสเซียมสูงมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็ลวกก่อนก็ดีเหมือนกันค่ะลวกแล้วเอาน้ำทิ้งนะคะไม่ลวกแล้วกินหมดใช่ลวกเอาน้ำทิ้งก่อนโอเคน้ำส้มแฟนต้านานๆทานแก้วนึงได้ไหมส่วนใหญ่ทำไมต้องบอกยี่ห้อด้วยล่ะก็สมมุติว่าเป็นน้ำส้มแก้วนึงแล้วกันนะคะค่ะน้ำส้มที่เป็นน้ำอัดลมไหมคะเป็นพวกซอฟต์ดริงก์ถ้าเป็นน้ำอัดลมอะค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าน้ำอัดลมทุกชนิดนะคะจะใส่พวกของฟอสเฟตพวกของเหมือนกับเป็นมันจะมีฟอสเฟตอยู่ในระดับหนึ่งค่ะพอทีนี้พอมันมีฟอสเฟตอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก็ได้ค่ะแต่ถ้าอย่างช่วงนี้อากาศร้อนอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจก็ทานได้อยู่ยังอนุโลมให้คนไข้เขาสงสารเขาอากาศมันร้อนมากจริงๆนะคะก็ทานได้อยู่แต่ว่าก็อย่าลืมว่านอกจากที่ว่ามันจะมีตัวของฟอสฟอรัสหรืออะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะยังต้องมีตัวของน้ำตาลด้วยค่ะอันนี้ก็คือต้องระวังไว้ด้วยทานแก้วหนึ่งถ้าแก้วหนึ่งแก้วมาตรฐานคือ200ถึง250มิลลิลิตรนะคะถ้าแก้วแบบว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบใส่เป็นแก้วโอ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเยอะไปหน่อยแก้วโอ่งเลยนะค่ะหมอเพิ่งจะดื่มไปเองนะเนี่ยตอบว่าได้คำถามมาแล้วไม่กล้าตอบว่าไม่ได้เลยนะเนี่ยมื้อกลางวันหมอเลยนะนี่ต้มแฟนต้าแต่ว่าดื่มไปครึ่งขวดเองนะขวดอันนี้ขวดเล็กเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอ้วนอะแต่ว่ามันก็อร่อยมากเลยส้มมันสดชื่นเลยใช่ไหมคะก็ใช่ค่ะบลิ้งเลยค่ะพี่กำลังเสื่อมอยู่เนี่ยค่ะโอ้ได้น้ำส้มเข้าไปกรึบเข้าไปมันจะมีหลายๆคนค่ะที่แบบว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแล้วพอเวลาเขาได้ทานน้ำอัดลมเข้าไปเขาจะรู้สึกสดชื่นเพราะว่าร่างกายไม่ได้รับน้ำตาลเนี่ยค่ะมันก็เลยรู้สึกแบบฉันสดชื่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ต้องห้ามเพลินไงเพลินไปหมดขวดเลยก็ท่านต่อไปนะคะไตเสื่อมค่ะกาแฟทานได้ปะคะกาแฟถ้าเป็นกาแฟก็อย่างที่บอกค่ะระวังเรื่องน้ำตาลก่อนแล้วก็ถ้าฟอสฟอรัสไม่ได้เกินก็ยังโอเคยังพอทานได้อยู่หรือถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ติดกาแฟจริงๆอะค่ะไตเสื่อมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าระยะไหนด้วยถ้าเกิดระยะแบบท้ายๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนดีกว่าแต่ถ้าเป็นกาแฟทีอินวันก็ต้องระวังนะคะเพราะว่ามันจะมีพวกน้ำตาลค่อนข้างเยอะค่ะส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยก็คือจะทานกาแฟทีอินวันแล้วก็จะทำให้น้ำตาลค่อนข้างสูงอะค่ะเพราะฉะนั้นว่าจะทานกาแฟเนี่ยถ้าเป็นกาแฟที่เราชงเองแล้วก็กำหนดน้ำตาลได้มันก็จะดีกว่าทานกาแฟทีอินวันนะคะพอที่อินวันเราไม่สามารถว่าจะไปเอาน้ำตาลออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเห็นเดี๋ยวนี้หลายเขาเรียกว่าอะไรคะหลายๆยี่ห้อค่ะทำกาแฟแบบว่าที่แบบพร้อมทานที่มันเหมือนกับน้ำตาลน้อยหรือสูตรน้ำตาล0นะคะมาค่อนข้างเยอะแหละโอเค
ต่อไป คืออะไรเดี๋ยวก่อนนะสนใจโรค ก็จะกังวลกังวลเรื่องการทานยา อาจจะเหมือนคนไข้ท่านอื่นทั่วๆไปอะค่ะที่ว่าบอกว่าเป็นโรคเบาหวานเนี่ยแล้วเป็นโรคไตจากการที่เขาทานยาเยอะ กลัวว่าไตจะเสื่อมหรือเปล่า อันนี้จะใช่ประเด็นนี้หรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจขออนุญาตไปก่อนนะเนอะ ก็คือจริงๆค่ะถ้าผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะแล้วกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องไตตามมาค่ะ ผู้ป่วยก็ต้องคุมเบาหวานให้ได้อยู่ในระดับที่คงที่ค่ะ ไม่พยายามทำให้แบบว่ามีการเสี่ยงของน้ำตาลค่อนข้างสูงเนี่ยค่ะ ก็น่าจะช่วยชะลอไตเสื่อมได้เหมือนกัน ค่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ยา คนไข้เบาหวาน อาหารยังไงก็ต้องคุมอันนี้ ส่วนใหญ่ GFR 53กาแฟดำทานได้ทุกวันไหมคะได้ไหมคะ กาแฟดำถ้าใส่น้ำตาลน้อยหรือว่าใส่เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังพอทานได้แต่ว่าแก้วใหญ่ๆนะคะเอาแก้วแบบแก้วเล็กๆหน่อยแล้วก็สังเกตตัวของฟอสฟอรัสในเลือดด้วยค่ะว่าฟอสฟอรัสในเลือดช่วงนั้นสูงหรือเปล่าถ้าสูงก็ลดลงได้ก็ดีค่ะอีกอย่างนึงคือกาแฟค่ะมันเป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วอะค่ะพอทานเข้าไปปุ๊บยังไงร่างกายก็น่าจะเสี่ยงการขาดน้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จิบน้ำเปล่าบ่อยๆด้วยนะคะ โอเคท่านนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วท่านไหนยังไม่ได้ทำด้วยนะคะ อันนี้เป็นคำสั่งหรือคำขอร้องคะ ขอร้องค่ะขอความกรุณาท่านนี้นะคะบัตร2 บวกไว้บัตรเจลเลสบัตรเจลอันนี้น่าจะเป็นอยู่ในปัสสาวะนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันสวัสดีทุกท่านนะคะท่านนี้ GFR 52ค่ะถั่วทานได้ไหมคะถั่วถ้าเป็นถั่วเป็นธัญพืชเป็นเมล็ดนะคะเป็นนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทานได้ไหมทานได้แต่ว่าระวังเรื่องของหนึ่งก็คือถ้าเป็นถั่วที่เป็นเมล็ดนะคะอย่างเช่นพวกของเป็นมะม่วงหิมพานต์อย่างเงี้ยก็เป็นนับถ้าเป็นต่างชาติเขาก็นับว่าเป็นถั่วเหมือนกันแต่ถ้าเป็นของคนไทยก็นับว่าเป็นถั่วเหมือนกันค่ะเป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะก็คือถ้าอย่างที่เคยบอกไปว่า1 ช้อนของเราอะค่ะจะเทียบเท่ากับน้ำมันถ้าอย่างเม็ดถั่วลิสงเป็นมะม่วงหิมพานต์พวกนี้ค่ะจะนับเป็นน้ำมันหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทานเข้าไปเนี่ย1ก็คือพลังงานค่อนข้างสูงแน่ๆแล้วก็ระวังเรื่องของเกลือค่ะแล้วก็ตัวของฟอสฟอรัสก็มีค่ะมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าค่าไต52แล้ว1มีอาการบวมน้ำมีค่าไขมันในเลือดที่ค่อนข้างสูงและมีแนวโน้มที่ค่อนข้างสูงเนี่ยค่ะแล้วก็มีฟอสฟอรัสที่แบบมีแนวโน้มว่าค่อนข้างสูงแล้วคือก็ให้หลีกเลี่ยงไปค่ะแต่ว่าทานได้ในปริมาณที่เล็กน้อยพออย่างนี้ดีกว่างั้นหมอถามใหม่GFR 52ไม่มีไตบวมน้ำค่ะฟอสฟอรัสปกติอยากทานแอลมอนด์แบบไม่ใส่เกลือทานได้ปะคะทานได้ค่ะให้ทานได้ประมาณประมาณ8 เม็ดต่อวันประมาณนี้ค่ะดีกว่าเพื่อให้ได้กรดไขมันดีแล้วนะคะ8 เม็ดให้ทาน8 เม็ดต่อวันนะคะ8 เม็ดใช่เพราะมันเป็นถั่วเบอร์แข็งใช่ไหมคะมันก็จะเป็นตัวของไขมันเนี่ยค่ะถ้าเกิดทานเยอะไปแทนที่ว่าเราจะได้กรดไขมันดีกลายเป็นว่ากรดไขมันมันก็เกินได้เหมือนกันซื้อถุงนึงนี่อยู่นานเลยนะใช่ค่ะมันก็เสี่ยงต่อการเหม็นหืนมากกว่าค่ะก็คือทานได้ก็คือแบบประมาณเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นถ้วยเล็กๆถ้วยนึงอย่างเงี้ยค่ะยังพอทานได้แต่ถ้าถ้วยใหญ่ก็ไม่ไหวเหมือนกันควรจะมีตู้เย็นเนาะเมื่อกี้กินน้ำส้มก็กินไม่เต็มขวดกินถั่วก็กินไม่เต็มถุงคือที่จริงๆอะค่ะพวกถั่วหรืออะไรพวกนี้มันจะเพลินค่ะก็คือเรื่องของเรื่องคือว่าอยากให้แบ่งออกมาจริงๆมันไม่ถึง8มันก็คือเกิน8 เม็ดได้ค่ะมันก็คือประมาณสักแบบกำมือเล็กๆอะค่ะยังพอได้อยู่แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กำหนดปริมาณออกมาเลยอะค่ะมันจะช้าแล้วมันจะเพลินค่ะใช่มีโลก็หมดโลอะค่ะมีโลก็หมดโลโอเคท่านนี้นะคะ ผัดดอกกระหล่ำไม่เป็นไรค่ะทานได้ค่ะถ้าทานไปแล้วทานได้ค่ะไม่ได้ขนาดว่าโอ้จะอะไรคือดอกกระหล่ำอะค่ะยูริกจะค่อนข้างสูงค่ะถ้าการลวกน้ำออกเนี่ย1ก็คือตัวของฟอสฟอรัสเขาไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นแต่ตัวของดอกกระหล่ำอะค่ะมันจะยูริกค่อนข้างสูงคือทานได้แล้วก็คือทานก็ทานไปเลยค่ะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าก็คือตกใจต้องถามก่อนใช่คือดอกกระหล่ำทานได้ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไปลวกน้ำแล้วมาผัดอย่างเงี้ยก็โอเคเพื่อความสบายใจก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้มีปัญหายูริกในเลือดสูงด้วยเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงดอกกระหล่ำไปก่อน
ในช่วงนั้น โพ มาก แทส กว่า เซียมสูงไหมคะดอกกระหล่ ไม่ค่อยสูงค่ะ เป็นผักนี่ไม่สูง เพราะเป็นดอกไงคะไม่ค่อยสูง ำโอเคท่านนี้ ค่าเลแบบเซลล์0 ถึง 10 0 ไม่น่าจะหมายถึงว่าบางทีก็0 ถึง 1บางทีก็0 ถึง 2ไหมคะแล้วก็ น่าจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ หมายความว่าอะไรคะ ถ้าเกิดดูอย่างเงี้ย คือตัว RBC เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกเม็ดเลือดแดงอย่างเดียวเงี้ยค่ะ0 ถึง 1 0 ถึง 2เรียกว่าปกตินะคะ ส่วนโปรตีนรั่วเปล่าอันนี้เราไปดูตรงที่เขียนว่าโปรตีนนะคะอันนี้ไอตัว RBC อันนี้คือตัวเม็ดเลือดนะคะไม่ได้เป็นโปรตีนต่อไปผลไม้โรคไตเบาหวานควรทานผลไม้อะไรได้บ้างคะทานได้ ผลไม้ ทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะค่ะ ไม่เคยห้ามคนไข้เบาหวานทานผลไม้ยังยืนยันคำเดิมค่ะ ก็คือทานได้แต่ในปริมาณที่จำกัดจริงค่ะ จริงคนไข้เบาหวานแฮปปี้ค่ะ ผลไม้ก็ยังทานได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าเป็นปริมาณที่จำกัดค่ะ เพราะว่าถ้าปริมาณผลไม้อะค่ะ คือผลไม้อะอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากินเข้าไปร่างกายน้ำตาลใช่ไหมคะมันก็จะแบบสดชื่นบางอย่างเนี่ยก็คือจะทานเพลินเช่นพวกแบบตอนนี้เริ่มมาละมาไฟมาละลูกเล็กๆทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าบอกว่ากินได้แต่ว่าต้องมีแต่ว่าปริมาณที่จำกัดอย่างสมมติว่าคนไข้เบาหวานเนี้ยค่ะ เราจะทานผลไม้อย่างเงี้ยก็คือไม่เคยห้ามแต่อย่างที่บอกว่าเราต้องมีจานน้อยของเราไว้1 จานแยกออกมาก็คือจานน้อยของเราถ้านึกไม่ออกก็คือฝ่ามือเราเนี่ยค่ะตรงฝ่ามือตรงอุ้งมือเราเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยค่ะก็เทียบเท่ากับ1 จานทีเนี้ย1 จานในที่นี้ห้ามไปฝากนิ้วด้วยอยู่ในฝ่ามือเนี่ยค่ะถ้ามันเป็นลูกเล็กเราก็เรียงไว้ไม่มีผลไม้ลูกเล็กถ้ามันมีอย่างลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะเราก็วางไว้บนฝ่ามือได้กี่ลูกอันนั้นก็คือปริมาณ1 เสิร์ฟที่ควรจะทานแต่ถ้ามันเป็นลูกเท่ากำปั้นเช่นพวกของส้มแอปเปิ้ลสาลี่ลูกเท่ากำปั้นอย่างเงี้ยค่ะก็คือทานได้1 ครั้งวันนึงเรามีกี่มือเรามี2 มือแล้วก็ทานได้2 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเดี๋ยวให้ยิงคุยแล้วผลไม้ไปแป๊บนึงเดี๋ยวหมอไปหยิบโมเดลแป๊บนึงค่ะ ได้ค่ะ ไม่อิงแล้วถ้าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงตอนนี้ ข้าวเหนียวมะม่วงก็ต้อง ก็ แยกกันใช่ข้าวเหนียวถ้าอย่างเป็นมะม่วงลูกมันเกินฝ่ามือใช่ไหมคะพี่อ้อมะม่วงครึ่งลูกอะค่ะมะม่วงสุกน้ำดอกไม้ครึ่งลูกจะน้ำตาลเทียบเท่ากับข้าว1 ทัพพีค่ะครึ่งลูกข้าวนึงรวมกับข้าวเหนียวอีกถ้าข้าวเหนียวมูนอย่างเงี้ยค่ะปกติข้าวเหนียวมูนเนี่ยข้าวเหนียวทั่วไปก่อนข้าวเหนียวทั่วไปที่ไม่ได้มูนกะทิอะค่ะจะน้ำตาลครึ่งทัพพีค่ะประมาณซองของ5 บาทแบบกรุงเทพอะค่ะ5 บาทแบบ5 บาทน้อยของเราอะค่ะอันนั้นน้ำตาลเท่ากับข้าว1 ทัพพีแต่ถ้าข้าวเหนียวมูนอาจจะต้องเพิ่มเข้าไปอีกเพราะมันมีของกะทิกับน้ำตาลไม่มีของกะทิของน้ำตาลอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้จะทานคนไข้ก็ต้องพยายามแลกเปลี่ยนกันว่าโอเคข้าวเหนียวมูนที่ฉันจะกินเนี่ยถ้ามันเทียบเท่ากับครึ่งทัพพีนะแล้วมีตัวของเขาเรียกอะไรนะมะม่วงขึ้นมาอีกเท่ากับว่าในมื้อนั้นเนี่ยน้ำตาลเราจะสูงแล้วมื้อถัดไปให้ไปลดพวกของน้ำตาลลงหรือลดของข้าวแป้งลงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะถ้าอย่างนั้นจะเป็นส้มลูกเล็กส้มลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะจะเท่ากับ1 เสิร์ฟค่ะก็เทียบเท่าน้ำตาลเทียบเท่ากับข้าว1 ทัพพีแก้วมังกรอย่างเงี้ยค่ะก็คือน้ำตาลอย่างที่คุณหมอถืออยู่ค่ะก็คือน้ำตาลเทียบเท่ากับข้าว1 ทัพพีเหมือนกันคือ1 เสิร์ฟจานน้อยของเราค่ะแต่คุณหมอลองเอามือแปะดูค่ะมันจะเทียบเท่ากับพอดีฝ่ามืออุ้งมือเราประมาณนี้ค่ะถ้าฝ่ามือใหญ่ก็กินได้เยอะนะคะอิงเดี๋ยวต้องไปทำฝ่ามือให้ใหญ่ก็มันนี่ค่ะยังไงมันก็ได้ประมาณไม่เกินกันนิดเดียวค่ะประมาณ8 ชิ้นแต่ว่า1 ชั้นวางไม่ซ้อนนะคะถ้าเป็นลูกเล็กอาจจะชัดเนี่ยเอาโมเดลไว้ข้างบนหมดเลยนี่ลูกเล็กมีค่ะลูกเล็กตรงนี้นั่นแหละค่ะลูกเล็กประมาณ5เนี่ยเรามาลองเรียงบนฝ่ามือค่ะมันก็จะเท่ากับตัวของปริมาณที่ควรจะทานใน1 ครั้งก็ประมาณ5 ลูกค่ะวางไม่เกินนี้หรอกค่ะเป็นง้อหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่จะวางได้ประมาณ4-5 ลูกจะได้ไม่ต้องจำเยอะสับปะรดก็คือชิ้นที่เขาขายตามรถเข็นอะไรเงี้ยนั่นก็คือ1 ทัพพีไอ้นั่นก็คือแค่เท่าข้าว1 ทัพพีเหมือนกันทีนี้ถ้าตัวของอย่างผลไม้ที่เนื้อแน่นๆนะคะหรือว่าตัวของคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมสูงนะคะอันนี้ก็ต้องระวังพวกของสีด้วยเรื่องของโพแทสเซียมสูงเพราะว่าคนไข้ไตเราก็ไม่รู้ว่าแบบไประยะไหนถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องของตัวโพแทสเซียมขึ้นมาด้วยก็ต้องดูสีด้วยค่ะว่าถ้าเกิดเป็นผลไม้สีเข้มๆเช่นตัวของทุเรียนแคนตาลูปตัวของชื่ออะไรนะทุเรียนแคนตาลูปผลไม้สีเข้มทั้งหลายแหละค่ะพวกนี้โพแทสเซียมก็จะสูงมะละกออย่างเงี้ยสีส้มเข้มเหลืองเข้มแดงเข้มเขียวเข้มพวกนี้ถ้าเกิดมันสีเข้มโพแทสเซียมก็จะสูงแต่ถ้ามันเป็นสีอ่อนแต่มันมีกอไก่ในชื่อ
เช่นแก้วมังกร กัญญมลโพแทสเซียมสูง แก้วมังกร กระท้อน หรือว่าตัวของเมื่อกี้ที่คุณหมอกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้โพแทสเซียมก็จะสูงหมดเลยก็ต้องระวังในผู้ป่วยที่มีระดับเป็นไตแล้วก็เป็นเบาหวานแล้วมีโพแทสเซียมสูงแล้วก็ถ้ามันเป็นตัวของที่มีรสเปื่อนฝาดๆนะคะเช่นมะม่วงหาวมะนาวโหมะขามป้อมส่วนมากจะเป็นพวกสมุนไพรชุ่มคอทั้งหลายแหละค่ะพวกนั้นโพแทสเซียมก็สูงเหมือนกันถ้าจะทานเนี่ยผู้ป่วยโรคไตที่มีตัวของโพแทสเซียมสูงก็ต้องลดลงก่อนเพราะว่ามันจะทำให้เสี่ยงโพแทสเซียมเกินอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงพวกของน้ำผลไม้อะค่ะไม่ว่าจะทั้งสกัดเย็นสกัดอะไรก็แล้วแต่ปั่นเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทานเป็นผลไม้สดดีกว่าแต่ถ้าอยากทานจริงๆก็ลองดูค่ะว่าถ้า1 จานเราคั้นออกมาแล้วได้แก้วมันจะได้แค่แก้วเล็กๆแก้วเดียวไม่อยากให้ทานเยอะเพราะเดี๋ยวกลัวน้ำตาลอิงมันก็มีประเด็นอยู่ที่ว่าคนไข้โรคไตเราอะไปกินพวกมะเฟืองหรือมะม่วงหวานมะนาวโหเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดชักได้หรือว่าทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้เนี่ยลองอธิบายให้ฟังสิว่ามันเกิดจากอะไรอะค่ะหนึ่งก็คือตัวของมะม่วงหาวมะนาวโหหรือพวกของมะเฟืองอย่างเงี้ยค่ะ1 ฟอสฟอรัสเขาก็สูงแล้วเขาก็จะมีตัวของเกลือแร่ตัวอื่นที่มันทำให้เหมือนกับว่าเกิดแต่เขาเรียกอะไรพวกอะไรเดี๋ยวนะชื่อไม่ได้มีออกซาเลตใช่ออกซาเลตมันไปอุดใช่ออกซาเลตใช่มันจะไปอุดได้ค่ะเพราะฉะนั้นคือผลไม้พื้นบ้านเราอะค่ะก็คือบางอันเนี่ยก็คืออาจจะต้องปรึกษาก่อนเพราะว่าแบบบางอันเป็นพื้นบ้านจริงๆที่แบบโอ้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอเวลาก่อนว่ามันมีข้อมูลอยู่เหมือนกันอาจจะต้องปรึกษาเป็นรายเขาเรียกอะไรคะเป็นรายการไปอะค่ะใช่เพราะว่าบ้านใช่เพราะว่าของประเทศไทยอะค่ะผลไม้ค่อนข้างเยอะค่ะผลไม้ทั้งพื้นเมืองทั้งผลไม้ป่าผลไม้แบบท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างเยอะค่ะเอาที่เคยมีศึกษามาก็คืออย่างมะเฟืองมะม่วงหวานมะนาวโหตะลิงปิงที่จะทานก็จะต้องพิจารณาเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดออกซาเลตแล้วก็อาจจะมีอาการเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ค่ะพี่อ้อเจอเคสไหมคะหมอเคยเจอเป็นแบบเจอแค่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมะเฟืองใช่มะเฟืองกินแค่น้ำเองนะคะน้ำมันน่ากลัวกว่าเนื้ออีกเพราะว่าเขาเอาไปน้ำไปสกัดมันเข้มข้นใช่ค่ะกินเนื้อยังไม่เท่าไหร่แต่ว่ากินน้ำถ้าอย่างมะเฟืองตัวของน้ำอะค่ะถึงบอกว่าถ้ามันเป็นน้ำเวลามันเป็นไม่ว่ามันจะเป็นน้ำค่ะถ้าเป็นผลไม้จะเป็นน้ำคั้นใช่ไหมคะถ้าสมุนไพรมันจะเป็นแคปซูลอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถรู้เลยว่าในน้ำที่เรากินเข้าไปค่ะมันมีอะไรมากน้อยขนาดไหนมันจะทำให้แบบจำกัดค่อนข้างยากเพราะว่าน้ำมะเฟือง1 แก้วก็ต้องใช้มะเฟืองมากกว่า1 ลูกแน่ๆอะค่ะจริงมีอยู่ช่วงนึงชอบแหนมเนืองมากเลยค่ะแล้วเขาก็ให้ทานมะเฟืคือจริงๆถ้าอยู่ในแหนมเนืองยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าแบบว่าอยู่ในรูปของแก้วอะค่ะเพราะว่ายังไงมันก็ถูกจำกัดอยู่แล้วว่ามันเท่าหั่นชิ้นน้อยชิ้นเล็กๆใช่อารมณ์เดียวกับเอนเซดนะเราก็รู้อยู่นะว่าไตตัวเองก็ปกติแต่ถามกินเยอะไหมไม่เอาน้อยที่สุดละกันค่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นท่านต่อไปนะคะนี่ชอบคอมเมนต์ของท่านนี้นะนี่เดี๋ยวจะลอยแล้วนะคะต้องรีบหาอะไรมาดึงไว้ค่ะเดี๋ยวโอเคท่านนี้อยู่วัดกลางนะคะบ้านใกล้หมอนะเมื่อก่อนหมอก็อยู่หมออยู่แถวนั้นนะคะ อันนี้มาอวยหมอหนิงโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยอาจจะรู้จักกันก็ได้นะพี่อ้อหมอไม่แน่ใจหมอชอบไปกินคุยกับบางประกงนี่ใครอยู่บางประกงบ้างยกมือหน่อยค่ะหมอชอบไปตลาดนัดวัดกลางเนี่ยชอบมากเลยไปกินแถวรถเข็นเนี่ยอร่อยอันนี้ไม่ได้ไปแล้วย้ายอะไรห้าทานอาหารเสริมได้ไหมได้เปล่าจริงๆเดี๋ยวหมอตอบแทนอิงเลยนะคะขอตอบเลยแล้วกันก็ค้างเลยก็ถ้าทานไม่ได้เลยทานข้าวทานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปทานอาหารเสริมแล้วเป็นอาหารเสริมทางการแพทย์แล้วท่านทานถูกอย่างเงี้ยทานได้นะคะหมอเองให้ไหมก็ให้นะคะก็ต้องไปดูว่ามียี่ห้อไหนให้ได้บ้างแล้วก็สัดส่วนที่จะให้เป็นแบบไหนนะคะแต่ถ้าอาหารเสริมที่ท่านหวังกินไปแล้วเดี๋ยวไตระยะ5จะหายหรือไตระยะ5จะดีเป็นระยะ4อันนั้นเราไม่ได้แนะนำแบบนั้นนะคะพี่อ้อเสริมอะไรไหมคะ
ก็ถามว่าอาหารเสริมก็ต้องถามว่าเป็นอาหารเสริมประเภทไหนอะคะถ้าเป็นประเภทวิตามินบำรุงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำนะคะ นอกจากว่าที่คุณหมอสั่งให้เป็นพวกวิตามินบำรุงเลือดหรือว่าพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสซึ่งอันนี้จะทานอยู่แล้ว แต่ถ้าไปหามาเองเนี่ยไม่แนะนำอะค่ะ ยกเว้นว่าเป็นอาหารทางการแพทย์อย่างพวกนมที่คุณหมอหนิงเคยคุยกับแพตตี้ไปแล้วอะค่ะ ก็ต้องเลือกดูเป็นเฉพาะรายไป ค่ะโอเคอันนี้ไม่ให้อิงตอบเราหนีเลยทานยา แก้คันกับยาดม ทานได้นะคะพี่อ๋อยาแก้คันส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรยาดมก็ดมได้ ยาทานะคะหมอหนูยาแก้คันเป็นยาทาด้วยค่ะ กับยาดม ยาทา คนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรใช้ได้ค่ะท่านต่อไป UN 23สูงเกิดจากอะไรครับคิตานิน 1.1 ทานไข่4 ฟองออกกำลังกายไม่หนัก BMI ปกติรูปร่างค่อนข้างมีกล้ามเนื้อที่41 4 ฟองนี่คือทานข้าวปกติเนื้อสัตว์ปกติอย่างอื่นปกติไหมคะถ้า4 ฟองแล้วเหมือนเขาเรียกว่าถ้าทานเสริมเป็น4 ฟองอันเนี้ยก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ BUN น่าจะสูงกว่าจากตรงนี้แหละค่ะเพราะโปรตีนก็น่าจะเสียหมอเพิ่งจะไปตรวจมีอยู่เคสหนึ่งอายุ45 ปีเป็นเคสแรกเลยที่หมอแนะนำให้ตรวจซิสเตอร์ซินซีแล้วปรากฏว่าไปตรวจจากเคตานิน 1.4 GFR ประมาณสัก58ประมาณนี้นะคะแล้วก็คนไข้เขาก็ยินดีไปตรวจซิสเตอร์ซินซีปรากฏใช้ซิสเตอร์ซินซีคำนวณ GFR ได้ตั้ง106เนี่ยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ลองปรึกษาคุณหมอแล้วกันนะคะว่าจะยังไงเพราะว่าราคามันแพงกว่ากันตั้งตอนแรกหมอนึกว่า 3,000 ปรากฏของโรงพยาบาลเนี่ย 2,300 มั้งแต่คิดเป็นประมาณ300อ่ะ3 6 18 37 21ประมาณ8 เท่าเนาะราคาแพงอยู่แล้วมันก็จะมีตรวจเฉพาะในโรงพยาบาลใหญ่ๆอะค่ะใช่ใหญ่ค่ะของกรุงเทพอุดรตรวจไม่ได้นะคะตรวจก็เก็บตังค์ที่นี่แหละค่ะเพราะว่าส่งไปตรวจที่กรุงเทพแล้วก็รายงานผลมาแล้วหมอก็ค่อยโทรแจ้งคนไข้อีกทีตรวจไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ตรวจค่ะแล้วก็ตรวจแล้วก็อยากรู้นะคนไข้เราเป็นไงคนไข้ก็ดีใจใหญ่เลยเมื่อวานทางแม่ไปตรวจนะคะ GFR 19ขึ้นมาเป็นถ้า GFR 19ขึ้นมาเป็น53อันนี้เป็นไตเฉียบพลันเนี่ยจะเจอเคสอย่างเงี้ยที่แบบเป็นไตเฉียบพลันแล้วก็สมมุติจาก19มาเป็น53ในช่วงเวลา1 เดือนอย่างเงี้ยนะแล้วคนไข้ก็จะมีบางเคสเนี่ยก็จะดีใจแบบ1 เดือนนั้นก็คิดใหญ่เลยว่า1 เดือนไปกินอะไรมาแล้วก็จะบอกต่อคนอื่นว่าไปกินอันนู้นอันนี้อันนั้นสิเดี๋ยวไตจะดีขึ้นเนี่ย19%เนี่ย19คือ GFR 19เนี่ยคือระยะ4เนาะความรู้สึกนะคือระยะ4นะ53คือเป็น 3A โอ้โหจากระยะ4นะดีขึ้นเป็น 3A แล้วก็บอกต่อกันอย่างเงี้ยอันนี้คือเราใช้คำว่าเป็นไตเฉียบพลันนะคะท่านถ้าไตจะดีขึ้นอยู่แล้วแหละกินหรือไม่กินอะไรบำรุงเนี่ยแค่กินข้าวให้ได้แคลอรี่ให้ได้อย่างเงี้ยเขากำลังจะดีแบบเป็นไตเฉียบพลันแล้วก็ยินดีด้วยที่ก็ยินดีด้วยที่แบบว่าได้คืนมาแล้วต้องไปดูเขาเรียกเบสไลน์คือจะมีอีกทีนึงสมมติว่าระยะ4เนาะความรู้สึกนะคือระยะ4นะสมมุติว่าถ้าเกิดว่า GFR ของเดิมเนี่ยไม่ใช่53ดีกว่านั้นเนี่ยอาจจะหวังว่าอาจจะดีกว่า53ด้วยซ้ำเชียร์ต่อนะเปลี่ยนไตแล้วนะคะเคตานิน 1.4 GFR 55จะกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้เท่าไหร่อยากให้เคตานินลดลงจะกินยังไงดีครับGFR 55ลดลงสูงต้องดูส่วนสูงด้วยค่ะว่าเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยคำนวณอีกทีนึงแต่จริงๆถ้าเคทีนีลดลงก็คือ1ก็คืออาจจะลองดูด้วยว่าจิบน้ำโอเคหรือเปล่าด้วยอันนี้สวัสดีนะคะคุณหลาแล้วก็คุณสิงห์นะคะบอกว่า GFR 3 ปีค่ะ3 ปีโปรตีนรั่วเป็นปีทานยาความดันโอมิเทคกับยาไขมันโรซูวาสเตาตินคุณหมอให้คุมเรื่องความดันอย่างเดียวโปรตีนรั่วไม่มียารักษาแล้วครับยาโอมิเทคเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นยากลุ่ม ARB ยาตัวนี้เองเป็นยาลดความดันที่ช่วยลดโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะส่วนโปรตีนรั่วที่มียารักษาจำเพาะเนี่ยมีนะคะแต่อันนั้นจะต้องรั่วแบบรั่วจริงจังแล้วคุณหมอเขาดูแล้วว่าถึงจะให้ซึ่งอันนั้นจะเป็นกลุ่มยากดภูมิซึ่งหมอเข้าใจว่าคุณหมอเขาน่าจะดูแล้วแหละว่าไม่ได้มีข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องให้นะคะถ้าเกิดต้องให้ยากลุ่มนั้นเนี่ยก็เขาเรียกความรุนแรงของตัวโรคจะเยอะกว่าแต่ว่าก็มีบางเคสที่ว่าหายหรือว่าดีขึ้นจากการที่ได้ยากดภูมินะคะอันนี้จะ
ขึ้นมีไหมตอบมีแต่ว่าไม่ได้ให้กันในทุกเคสนะคะส่วนยาไขมันไอตัวที่ให้อยู่อันนี้ก็เป็นยาไขมันกลุ่มสเตตินซึ่งเป็นยาไขมันตัวหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าให้ผลในการรักษาที่ดีพอสมควรเลยแหละค่ะต่อไปไต 3B คุณหมอตรวจพบไตข้างซ้ายเล็กกว่าไตข้างขวาอันตรายหรือไม่หรือทำให้จริงๆบอกยากจริงๆไตข้างหนึ่งที่เล็กมันเป็นได้หลายแบบเลยเป็นได้ตั้งแต่จริงๆเล็กมาตั้งแต่กำเนิดแต่ไม่เคยรู้นะคะหรือว่าจะเคยแบบเท่ากันก็ได้นะแล้วเกิดเรื่องแล้วเราไม่เคยรู้จนผ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะไตเขาก็เล็กลงซึ่งถามว่าจะอันตรายไหมตอบว่าต่อให้ไตเหลือข้างเดียวไตขวาปกติอยู่ข้างเดียวเลยหายไปข้างนึงเหมือนเคสที่บริจาคไตไม่ได้เป็นไรใช่แต่ว่าจะต้องมาดูแลตัวเองควรจะต้องดูแลเนาะให้ใครไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะดูแลตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ท่านนี้ยังนี่อะไรนะ0.7 ถึง 1.6 ถึง 1.3อ๋อเหมือนคำตอบที่เราตอบไปแล้วอะค่ะมันขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องแล้วก็การที่เขามาคาลิเบรตหรือว่าการเปรียบเทียบในแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นซึ่งมันจะอาจจะคาดเคลื่อนจากกันนิดนึงก็ให้ดูค่าเฉพาะของแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นมากกว่าค่ะเหมือนถ้าเราไปตรวจที่ไหนเราก็เปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานที่เขาให้มาตรวจที่ไหนดูค่าของที่นั่นค่ะกาแฟผสมน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็คือน้ำตาลค่ะถ้าจะถามว่าจะดีไหมก็คือถ้าทานน้ำผึ้งเยอะก็ไม่ดีค่ะก็คือต้องอร่อยคุมจะอร่อยใช่ค่ะใช่ก็คือคุมน้ำตาลด้วยน้ำผึ้งก็คือน้ำตาลเหมือนกันค่ะจะมีบางคนที่แบบจะใช้แบบตัวโซลูชันอื่นเช่นแบบตัวของน้ำผึ้งบางคนก็จะใช้เป็นตัวของน้ำตาลมะพร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างหนึ่งก็คือมันคือน้ำตาลเหมือนกันแต่แค่มันอยู่คนละรูปแบบเท่านั้นเองทีนี้ถ้ากินเข้าไปมากๆไตรกลีเซอไรด์ก็ขึ้นได้เหมือนกันค่ะก็ระวังตัวของปริมาณไว้จะดีกว่าก็เหมือนกินน้ำผึ้งใส่นมกินกาแฟใส่นมกินกาแฟใส่น้ำตาลกินกาแฟใส่น้ำผึ้งแบบเดียวกันแต่ว่าห้ามไหมไม่ได้ห้ามแล้วแต่ใครชอบอร่อยแบบไหนนะคะแล้วแต่ว่าก็ระวังตัวไตรกลีเซอไรด์กับน้ำตาลที่จะทำให้เบาหวานคุมยากขึ้นแค่นั้นอันนี้รวมถึงหญ้าหวานด้วยนะคะความหวานที่มาจากหญ้าหวานได้ค่ะกะทิแต่ว่าก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรทานได้แต่อย่าบ่อยระวังเรื่องพริกแกงน้ำเกลือด้วยค่ะเกลือเพราะในแกงกะทิใช่มันมีพริกแกงอยู่ระวังเรื่องเกลือด้วยค่ะโอเคอันนี้สวัสดีคุณหนูเล็กสวัสดีคุณประสิทธิ์คุณสุนทรนะคะผักผลไม้เนื้อสัตว์ถ้าบริโภคจำนวนมากสิ่งไหนมีผลเสียกับโรคไตมากกว่าอันนี้ตอบแบบไม่รักใครใครมากกว่ากันเลยนะตอบว่าได้หมดเลยขึ้นกับว่าจะเป็นแบบไหนเช่นหมอสมมติให้เช่นเลยนะสมมติเป็นไตระยะท้ายอย่างนี้นะแล้วแบบโพแทสเซียมจะเกินอย่างเงี้ยกินผักผลไม้แล้วเกินไปเลยอันนี้ก็ตอบว่าผักผลไม้ไม่โอเคถูกไหมคะแต่ว่าในเคสไหนโพแทสเซียมไม่ได้เกินเท่าไหร่แต่มาทาง BUN อย่างนี้แล้วกินเนื้อโหลดเข้าไปเลยอย่างนี้ก็เป็นคำตอบคือเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นตอบว่าของใครของคุณนั้นไม่ใช่ว่าก็คือสรุปว่าไม่ต้องไปเลือกว่าไอ้ตัวเนี้ยอันตรายน้อยกว่าตัวนู้นอะไรอย่างนี้ห้ามเลือกแบบนี้นะคะก็ตอบว่าคำตอบที่ถูกต้องมีอยู่แค่1คำตอบแล้วก็บวกลบนิดๆหน่อยๆเอาคำตอบที่ถูกต้องนั้นนะคะมาทำเพิ่มช้อย3ได้ไหมคะช้อย3คือเกลือค่ะช้อย3คือเกลือค่ะอันนั้นนะคะใช่แน่นอนค่ะคือคำตอบที่ถูกต้องค่ะผลเสียกับไตมากที่สุดก็จะเป็นพวกเกลือมากกว่าค่ะพี่อ้อเพิ่มอะไรไหมคะครบถ้วนแล้วค่ะสมุนไพรก็ถ้ากินเป็นอาหารก็ได้แต่ว่าถ้ากินแบบว่าเพื่อที่จะกินบำรุงร่างกายอะไรกินทุกวันก็ไม่โอเคแต่ถ้าใส่เป็นพวกที่จะให้มีกลิ่นก็โอเคทานได้ค่ะ
คือทุกอย่างก็คือขอให้เดินสายกลางเข้าไว้อะค่ะ อือฮึค่ะ นี่ไลฟ์มาจะ1 ชั่วโมงแล้วอะจะปิดไลฟ์ละโอเค คุณสุพจน์นะคะ ถามว่า GFR 30-40 ขึ้นลงตลอดเกิดจากสาเหตุอะไร ก็เกิดจากเคตานีนนั่นแหละค่ะ ขึ้นลงตลอด ซึ่งเคตานีนขึ้นลงตลอด อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าเกิดเคตานีนต่างกันไม่เกิน 0.3 หมอเรียกปกตินะคะ ขึ้นลงนิดหน่อยๆ แต่ว่าอย่าเป็นขาขึ้นอย่างเดียวหมายถึงว่าถ้าเคตานีนขึ้นอย่างเดียวต่อให้ต่างกันนิดเดียวแต่เป็นขาขึ้นอย่างเดียวอันนี้ต้องหาสาเหตุ แต่ถ้าขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นนี้ไม่เป็นไรนะคะคุณอัครเดชนะคะถามอีกรอบหนึ่ง GFR FSGS นะคะเป็นไตประเภทที่อันตรายกว่าประเภทอื่นใช่ไหมครับ ผมต้องทานพินิสโลนตลอดชีวิตเลยก็ FSGS เป็นไตอักเสบอันนึงอะค่ะเป็นกลุ่มไตอักเสบไตรั่วนี่แหละแต่ว่าถามว่าคือแล้วแต่ความรุนแรงแล้วกันแต่โดยทั่วไป FSGS ก็จะมีความรุนแรงมากกว่ากลุ่มไตอักเสบไตรั่วบางประเภทละกันแต่ถามว่า FSGS เราหยุดมีเคสที่แบบเป็น FSGS เราดีได้ไหมก็ต้องตอบว่าอย่าไปลอกของคนอื่นเขาเลยเนาะของท่านเป็นแบบไหนก็คือทานยาตามที่คุณหมอเขาให้อะค่ะเพราะว่าจะมีบางเคสของ FSGS คล้ายๆกับว่าความยากลำบากในการรักษาเนี่ยจะเยอะกว่าตัวไตรั่วแบบเนื้อไตแบบอื่นละกันแบบนั้นนะคะทีนี้จะต้องทานตลอดหรือเปล่าอันนี้ขึ้นกับว่าแบบพอคุณหมอเขาลดยาแล้วตัวโรคมันกลับมาแอคทีฟหรือเปล่าถ้าเกิดลดยาได้แล้วม้วนเดียวจบเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็จบแต่ถ้า FSGS บางอย่างก็จะเป็นเหมือนกับว่าพอลดยาทีไรแล้วก็จะมีโปรตีนร่วมมาใหม่มีอะไรอย่างเงี้ยทำให้ต้องวนกลับมาใช้ยาอีกนะคะอันนี้มีภาวะข้างเคียงเรื่องของการใช้ยาเหงือกบวมด้วยนะคะคุณหนิงคุณหมอหนิงใช่ อันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องช่องปากและฟันนะคะจะเน้นในเรื่องของการรักษาความสะอาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะค่ะคือหมอเนี่ยจะเบรกแล้วแต่ก็เห็นคำถามแบบบางเคสก็อยากตอบเลยนะเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทานยาเอนเซดบ่อยทำให้ไตเสื่อมเร็วไหมครับคือจริงๆไตปกติอ่ะไม่ค่อยแต่ว่าถ้าเกิดเอนเซดแล้วนานจัดอ่ะก็ต้องระวังนานจัดนี่แบบหลายๆอาทิตย์เป็นเดือนติดต่อกันอย่างเงี้ยจริงเราก็ไม่ค่อยอยากให้ทานแบบนั้นนะคะถ้าเกิดจำเป็นจริงๆก็คือใช้คำว่าจำเป็นก็เช็คค่าไตบ่อยๆแล้วกันแบบนั้นนะคะท่านนี้นะคะคุณต้นกล้าไหมคะคุณหมอคะอายุ37 ปีเป็นหัวใจเต้นผิดปกตินะคะทานเบโซโพลา 2.5 มิลลิกรัมค่ะอันนี้บอกเฉยๆอยู่ว่าถามอะไรหมอปะคะไม่ได้ถามไปก่อนเนอะแก้วมังกรค่ะมีผลกับยูริกเปล่าคะส่วนมากไม่ค่อยมีค่ะเพราะเป็นผลไม้ก็เป็นผลนะคะไม่ค่อยได้ไอ้นี่เท่าไหร่แต่ว่ามีผลเรื่องโพแทสเซียมค่ะคนนี้คุณทวีปอาจจะนึกถึงเม็ดสีดำๆที่อยู่ในแก้วใช่เม็ดสีดำๆมันก็อาจจะมียูริกไหมอาจจะมีอยู่บ้างค่ะแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้เยอะถ้าเทียบเท่ากับตัวของเนื้อก็ยังถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนดีกว่าค่ะถ้าแบบว่ายูริกสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะโอเคนะมาทางท่านนี้ค่ะธัญพืชมีน้ำมันรำข้าวมี LDL สูง GFR 54ทานได้เปล่าคะน้ำมันรำธัญพืชคือพวกเหมือนน้ำมันรำข้าวค่ะน้ำมันรำข้าวทานได้อยู่ค่ะก็คือเวลาใช้น้ำมันนะคะจะบอกคนไข้ว่าให้ใช้วนๆกันไปอะค่ะเพราะว่าน้ำมันแต่ละชนิดกรดไขมันของเขาเนี่ยก็จะไม่เท่ากันเช่นของน้ำมันรำข้าวนี่ค่ะมันเหมาะจากการทอดหรือการผัดอย่างเงี้ยยังพอทานได้อยู่หรือจะเปลี่ยนว่าน้ำมันรำข้าวเที่ยวนี้หมดแล้วจะไปซื้อเป็นพวกของน้ำมันตัวของน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกไม้น้ำมันหอมทานตะวันดอกคาโนล่าอะไรก็ได้ก็คือดอกน้ำมันนะคะอยากให้ใช้วนๆกันไปส่วนตัวของน้ำมันรำข้าวเนี่ยจริงๆเหมาะกับการทอดแต่ว่าทอดที่เหมาะสมที่สุดคือน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันปาล์มเพราะว่าน้ำมันปาล์มจุดไอตัวของสโมกจุดเกิดควันนะคะมันจะค่อนข้างที่จะสูงกว่าพวกน้ำมันปกติเวลาทอดแล้วก็คือจะไม่ค่อยแบบควันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนน้ำมันมะพร้าวเหมาะกับการทอดแต่ว่าถ้าทานไปเยอะๆเข้าเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าค่าไขมันจะสูงเอาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกน้ำมันเนี่ยก็คือให้ทานวนๆกันไปอะค่ะดีกว่าแต่ให้หลีกเลี่ยงพวกน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันปาล์มน้ำมันหมูล่ะคะอิงน้ำมันหมูในกรณีนี้ก็คือเห็นทอกเห็นมันเป็นพืชถ้าน้ำมันที่มาจากสัตว์อะค่ะ
เขาจะมีความอิ่มตัวที่ค่อนข้างสูงความอิ่มตัวที่ค่อนข้างสูงนี้ก็คือสังเกตได้จากเวลาที่เราอุณหภูมิบ้านเราอะค่ะอุณหภูมิห้องบ้านเราที่ประมาณ30อัพอะค่ะเวลาเราเอาน้ำมันหมูวางไว้อะค่ะมันยังเป็นไข่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยความอิ่มตัวเขาจะค่อนข้างสูงแล้วจะถือง่ายก็เลยไม่เหมาะสมกับการที่จะใช้ในการทำแบบอาหารอะไรเท่าไหร่แต่นอกจากแบบว่าอย่างสมมติบางคนชอบทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเพิ่มผักเข้าไปให้เยอะขึ้นเลยค่ะในการที่จะทำอาหารพวกนี้ถ้าอยากจะทานนะคะแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่า ค่ะหมอจะขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะคะท่านนี้เห็นบอกมีอาการดูเยอะพอสมควรคุณพ่ออายุ62นะคะเป็นระยะสุดท้ายมีเกาต์แล้วก็ฟอกเลือดสัปดาห์ละ2 ครั้งจะต้องฟอกทีพรุ่งนี้แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยแล้วก็หายใจลำบากนะคะตอนเช้ายังพูดได้แล้วก็แล้วยังไงต่อตอนนี้ใส่ท่อช่วยหายใจเลยนะคะไปโรงพยาบาลจังหวัดแล้วก็สอบน้ำเกินเสี่ยงมากไหมใช่ไหมคะก็จริงๆสมมุตินะคะถ้าเกิดคุณหมอเขาบอกว่าน้ำเกินแล้วก็เป็นแค่ปัญหาน้ำเกินอย่างเดียวจนต้องใส่ท่อช่วยหายใจอย่างเงี้ยก็บางทีก็ฟอกทีเดียวแล้วก็ท่อช่วยหายใจออกได้เลยนะคะแต่ว่าแล้วแต่กรณีเนาะสมมติว่ามีอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นมีปอดอักเสบมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเอาท่อช่วยหายใจออกได้เร็วอ่ะส่วนใหญ่ก็จะดีหมอใช้คำแบบนี้แล้วกันแต่ว่าก็จะต้องรวมอย่างอื่นด้วยมีช็อกไหมความดันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องเลือกแล้วด้วย ต้องดูด้วยค่ะว่าเขามีโรคร่วมเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเพราะบางทีการทำงานของหัวใจไม่ดีมันก็จะมีผลต่อทำให้เกิดภาวะน้ำเกินง่ายเพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยจะต้องค่อนข้างดูแลตัวเองดีหมายความว่าต้องคุมน้ำคุมของเค็มให้ได้นะคะเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดภาวะน้ำเกินแล้วก็ไปหาสาเหตุอื่นร่วมด้วยค่ะว่ามีอะไรที่มันเป็นปัจจัยร่วมหรือเปล่าค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้หมอน่าจะจบไลฟ์ประมาณนี้ขอบคุณพี่อ้อกับขอบคุณอิงนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะตอบไม่หมดอีกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอเค